ราะท่านมักจะพูดอยู่บ่อยๆว่าที่พวกเราอยู่อย่างมีความสุขได้ทุกวันนี้เพราะอาชีพนักร้องของพ่อนะเพราะแฟนเพลงรักพ่ออุปการะสนับสนุนอุ้มชูพ่อแฟนเพลงเป็นผู้มีพระคุณกับพ่อและพวกเราทุกคนคุณพ่อมักจะเล่าชีวิตตอนตั้งวงดนตรีมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆลูกทุกคนก็แอบชื่นชมอยู่ในใจว่าคุณพ่อเก่งจังจากเด็กที่มีชีวิตยากลำบากที่บ้านนอกรับจ้างทำนาทำงานหลายอย่างต่อสู้กับความยากจนผ่านอุปสรรคมรสุมชีวิตมากมายจนมาประสบความสำเร็จในชีวิตมีมิตรรักแฟนเพลงทั่วไทยคอยให้กำลังใจสิ่งเหล่านี้เป็นยิ่งกว่ารางวัลชีวิตที่คุณพ่อได้รับในนามบุตรธิดาและคณะญาติคุณพ่อสายันสัญญาขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติตลอดจนมิตรรักแฟนเพลงของคุณพ่อทุกท่านที่ยังมีความรักและปรารถนาดีต่อกันอย่างไม่เคยเสื่อมคลายได้เดินทางมาร่วมส่งไว้อาลัยคุณพ่ออย่างเนืองแน่นความมีน้ำใจอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ขอน้อมรับไว้ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งและกราบขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงบัดนี้สุดยอดราชาเพลงลูกทุ่งไทยขวัญใจคนเดิมสายันสัญญาได้จากพวกเราไปแล้วเป็นไปตามกฎธรรมดาโลกที่ว่าทุกชีวิตเมื่อมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ย่อมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาไม่มีใครหลีกพ้นไปได้แม้แต่คนเดียวเหลือไว้เพียงความทรงจำอันดีงามที่ยังคงจดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์จดจารึกไว้ในดวงใจว่าขวัญใจลูกทุ่งคนเดิมคนนี้จะยังคงเป็นรักอมตะที่สลักไว้ในดวงใจพวกเราทุกคนตลอดไปสำหรับลูกหากพอจะมีคำพูดใดที่พอจะบอกกับคุณพ่อได้เป็นครั้งสุดท้ายลูกทุกคนอยากบอกพ่อว่าถ้าตอนนี้คุณพ่อมายืนอยู่ตรงหน้าจะก้มกราบเท้าของคุณพ่อที่ให้ลูกทุกคนได้เกิดมาเราลุกขึ้นกอดพ่อแน่นๆบอกกับพ่อว่าลูกจะเข้มแข็งและเป็นครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวอย่างที่พ่ออยากให้เป็นจะไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวังจะดูแลและทำทุกอย่างเพื่อพี่กับน้องและแม่ให้ดีที่สุดทุกคำสอนของพ่อทุกความรู้สึกดีๆทุกอ้อมกอดของพ่อทุกความรักและทุกความผูกพันที่พวกเรามีให้กันจะอยู่ในใจลูกทุกคนตลอดไปขอให้คุณพ่อหลับสบายไม่ต้องห่วงอะไรในสิ่งใดลูกเชื่อมั่นเหลือเกินว่าด้วยบุญทุกบุญที่คุณพ่อตั้งใจทำได้ดีแล้วย่อมอำนวยผลให้คุณพ่อมีความสุขในสัมปรายภพตราบนิรันดร์เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนประธานกราบเรียนและเรียนเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่คุณพ่อสายันปีสังครับ